สวัสดีครับผมทักจากทักสตอรี่นะครับนี่คือสวนหินอายุมากกว่า100ปีที่ผมได้รีโนเวทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์100%นะครับเพราะว่าจะต้องต่อไฟมาประดับโซนสวนหินนะครับก็เป็นงานที่หลังนะครับที่จะต่อไฟเข้ามาตัวนี้บางจุดนะครับเห็นไหมครับก็มีต้นหญ้านะครับโผล่ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับก็น่าจะขึ้นมาตรงจุดที่เราคุมไม่สนิทเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยถอนและจัดการต่อไปนะครับตรงนี้ก็มีเศษไม่แน่ใจน่าจะเป็นเศษขี้อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะจุดสีดำๆก็น่าจะมาจากต้นสนต้นนี้นะครับวันนี้เราก็จะเอาหินมาใส่โซนนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ซึ่งคงไม่เสร็จทั้งหมดนะครับก็น่าจะโซนด้านหน้านี้อีกเล็กน้อยเพราะว่าเราจะต้องใช้แมคโครนะครับมาขนหินก้อนนี้นะครับถ้าเราขนวันนี้ไหวก็จะพยายามลองทำดูนะครับเราจะย้ายหินก้อนนี้นะครับมาไว้ตรงจุดที่ผมตั้งใจจะทำรางน้ำฝนแล้วก็ให้น้ำฝนหยดลงมาตรงนี้นะครับใส่ก้อนหินนะครับแบบสไตล์บ้านญี่ปุ่นโบราณนะครับก็เป็นโซนนี้แต่ก็คงยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าจะต้องเคลียร์ตรงโซนห้องส้วมเก่านะครับที่เก็บขี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับดูน้ำฝนสัปดาห์นี้ฝนตกค่อนข้างจะเยอะนะครับที่นิชิวากิซึ่งเราจะต้องปรับพื้นดินตรงโซนนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าตรงด้านหน้าของโรงงานยังมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะนะครับซึ่งน้ำจะมาขังตรงนี้ก็ต้องรอให้ทีมงานจากเกียวโตนะครับใช้รถแมคโครปรับพื้นที่โซนด้านหน้าของโรงงานอีกครั้งหนึ่งเพราะจากสภาพการแบบนี้เอาไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นบวกควายอยู่หน้าโรงงานนะครับเราจะต้องปรับตรงจุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำหินมากลบหน้าดินอีกรอบหนึ่งนะครับโซนด้านหน้าบ้านก็จะใช้หินเหมือนสวนหินทั้งหมดนะครับโซนนี้ก็อาจจะใช้หินที่มีราคาถูกกว่าเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ถ้าใช้หินที่มีความสวยงามราคาก็จะสูงมากนะครับแล้ววันนี้ถ้ามีเวลาเหลือนะครับผมก็จะไปซื้อพลาสติกคลุมหน้าดินสำหรับแปลงผักนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งแบบนี้อีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าจะเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่เขาจะแตกใบแตกกิ่งก้านสาขาออกมาทำให้สวนของผมนั้นเต็มไปด้วยต้นหญ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรีบเอาพยางมาคุมแปลงผักก่อนถ้ามีเวลานะครับวันนี้งานก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆก็คือใช้หินตกแต่งสวนให้เสร็จแล้วก็อาจจะย้ายสิ่งของที่กองอยู่ในโรงงานนะครับเอาไปไว้ด้านนอกริมกำแพงบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องจัดการพื้นที่ตรงนี้ให้สะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะได้เริ่มรีโนเวทภายในตัวโรงงานก่อนก็คือการเอาปูนมาเททับพื้นก่อนนะครับแล้วก็ขัดให้สวยงามเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดยิมหรือว่ารีโนเวทภายในโรงงานต่อไปส่วนตัวบ้านก็เป็นขั้นตอนต่อไปที่จะวางแผนทำนะครับตอนนี้รถแมคโครก็จอดนิ่งเงียบสงบ เพราะว่าเจ้าของเขาไปทำงานที่ภาคใต้ของญี่ปุ่นนะครับก็อีกเป็นเดือน
พื้นบ้านนะครับ เราก็เอาพื้นไม้ออกไปแล้วก็โรยด้วยปูนขาวนะครับฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะเริ่มรีโนเวทก็ต้องใช้น้ำยากันปลวกมาฉีดพ่นก่อนนะครับเพื่ออนาคตจะได้ไม่ต้องมีปลวกมากัดกินไม้กระดานไม้คานของผมอีกวันนี้อุณหภูมิค่อนข้างจะอบอุ่นนะครับอยู่ที่15องศานะครับถ้ายืนตากแดดเนี่ยบอกเลยว่าร้อนถึงร้อนจัดอยู่ในร่มก็กำลังเย็นสบายบรรยากาศน่านอนมากโอเคครับก่อนที่จะเริ่มทำงานตามสูตรไปต้มมาม่ากินก่อนนะครับวันนี้เราน่าจะใช้หินทั้งหมด10 20 30 40 50น่าจะได้ประมาณ50ลูกได้นะสำหรับโซนที่เหลือนะครับขับรถไปซื้อหินเที่ยวละ12ถุงนะครับถุงละ20กิโลถุงละ220เยนนะครับเอาแน่กัน
นี่เอานี่ปลูกตอนนี้ก็ได้เวลามื้อเที่ยงนะฮะช่วงเช้าเราก็สามารถจัดการสวนหินตรงโซนที่ผมวางแผนว่าจะทำวันนี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเคลียร์ถุงขยะนำไปทิ้งนะครับจากนี้ไปก็ให้เขาเจอน้ำฝนชำระล้างหินให้มีความสวยงามและสีขาวมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูว่าน้องครูมวยจะทำเมนูอะไรสำหรับเมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะครับสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้ก็คือเมนูต้มส้มไก่อีกแล้วนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับแล้วก็ใช้เวลาปรุงแต่งนิดเดียวนะครับก็เหมาะกับการกินน้ำซุปร้อนๆส่งท้ายฤดูหนาวปี 2026 นะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาพยางคุมแปลงผักไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หญ้านั้นเติบโตขึ้นมาได้นะครับ ก็คุมไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าต้นกล้าพริกหรือว่ากระเพราเริ่มเติบโตเมื่อไหร่เราจะทำการแก้ไขและปรับปรุงอีกทีหนึ่งนะสำหรับสวนผักไทยของผมอาจจะต้องวางท่อน้ำหยดหรือว่าสปริงเกอร์เดี๋ยวเราต้องคิดดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวคุมไว้ก่อนพยางตัวนี้เป็นของเหลือใช้จากเจ้าของบ้านเดิมนะครับตอนที่เขาย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปเขาทิ้งไว้นะครับซึ่งผมดูแล้วเฮ้ยมันยังใช้ได้อยู่นะเราก็จะเอามาคุมไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้หญ้านั้นเกิดขึ้นมานะเพราะว่าพอเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยต้นหญ้าจะเติบโตเร็วมากนะอาจารย์โชเล่ก็ไปศึกษาดูมาจาก YouTube นะครับเขาบอกว่าทำประมาณนี้โอเคก็ตามนั้นเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำนะครับอาจารย์โชเล่ก็ไปศึกษาตาม YouTube มาเขาบอกว่าถมประมาณแค่นี้ก็แค่นี้ ระหว่างที่ดูอาจารย์โชเล่คลุมดินนะครับคุณป้าข้างบ้านอายุ95หรือว่า98ผมจำไม่ได้นะครับก็มานั่งดูพวกเราทำงานนะครับแล้วผมก็แอบไปขอดอกไม้คุณป้ามานะครับที่ถ่ายทำให้ชมเมื่อกี้นะฮะก็เอามาใส่แจกันญี่ปุ่นนะครับสวยงามผมเป็นคนรักดอกไม้นะครับเห็นดอกไม้นี่เป็นไม่ได้คุณป้าใจดีมากบอกว่าจะเอาไปเท่าไหร่ก็ได้นะก็มีเยอะจริงๆนะครับสวยงามเป็นอีกหนึ่งดอกไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมชอบเมื่อกี้คุณป้าก็บอกไปแล้วว่าชื่ออะไรแต่ผมจำไม่ได้นะครับ
หูเป๊ะแล้วดินรวมสุกณเวลานี้ก็5 โมงเย็นนะครับ งานของเรายังไม่เสร็จเหลืออีก1 แถวนะครับในการปูพลาสติกคุมพลาสติกตรงแปลงผักนะครับดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ก็ไม่ง่ายทีเดียว เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของทีมงานน้องนักมวยไทยนะครับ และนี่คือผลงานของพวกเราในวันนี้นะครับก็เอาพยางคุมแปลงผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนี้ไปก็รอให้ต้นกล้าพริกต้นกระเพราโหระพาเติบโตพร้อมที่จะมาลงแปลงเมื่อไหร่เราก็จะมาลุยกันที่สวนผักไทยหน้าเมืองนิชิวากิจังหวัดเฮียวโกะนะครับวันนี้ทำงานเลทไป1 ชั่วโมงนะครับ6 โมงเย็น
อากาศช่วงเย็นก็กำลังเย็นสบายนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 20 กว่าองศานะฮะด้านนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับการรีโนเวทสวนหินที่มีอายุมากกว่า 100 ปีของพวกเรานะครับ โซนด้านนี้เรายังไม่ได้ใส่หินนะครับ เราจะต้องทำการปรับหน้าดินก่อนนะฮะตอนนี้เราก็ต้องรอให้ทีมงานจากเกียวโตนะครับมาช่วยเราปรับหน้าดินโดยใช้รถแมคโครปรับหน้าดิน จากนั้นเราก็จะตกแต่งสวนหินตรงจุดนี้อีกทีนึงนะครับ ผมทักจากทักสตอรี่ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ